ยไหมคะเวลาอากาศร้อนอบอ้าวหลายวันแล้วอยู่ดีๆฝนเม็ดแรกตกลงมาเปาะกระทบดินแห้งๆแล้วกลิ่นหอมเย็นๆมันก็ลอยขึ้นมาแบบว่าโลกสดชื่นขึ้นทันที ใช่ครับกลิ่นนี้แบบหอมแบบธรรมชาติสุดๆจนหลายคนบอกว่าคิดถึงบ้านคิดถึงทุ่งหญ้าหรืออาจจะคิดถึงใครบางคนด้วยก็ได้ครับ แต่วันนี้นะคะเตรียมตัวเลยค่ะเพราะเรากำลังจะพังภาพโรแมนติกนี้ให้หมดกลิ่นหอมๆที่คุณกำลังสูดฟินๆเนี่ยความจริงมันคือกลิ่นของแบคทีเรียที่กำลังสร้างสปอร์หรือไม่ก็ตายแล้วค่ะ โอ้โหเปิดมาคือช็อกเลยครับ แต่ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Zero to Know ครับรายการที่จะทำให้เรื่องรอบตัวดูสนุกขึ้นและรู้อะไรมากกว่าที่เคยแบบไม่รู้ตัว ก่อนอื่นกลิ่นฝนที่เราพูดถึงเขามีชื่อไพเราะมากนะคะ ชื่อว่า petrichor Petrichor ชื่อเหมือนเทพกรีกมากครับ เพราะจริงๆ แล้วมันมาจากคำกรีกสองคำ Petra แปลว่าหิน Ichor คือเลือดของเหล่าเทพเจ้า รวมกันคือเลือดเทพเจ้าจากหินค่ะโรแมนติกจนอยากเขียนบทกวี แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับหินเลยค่ะ เพราะตัวที่สร้างกลิ่นนี้จริงๆ คือสารที่ชื่อว่า geosmin ซึ่งผู้ผลิตก็ไม่ใช่ดินไม่ใช่หิน แต่เป็นแบคทีเรียในดินค่ะ ชื่อว่า Streptomyces หน้าตาคล้ายเชื้อรา ตัวเดียวกับที่เราเอาไปทำยาปฏิชีวนะกันนี่แหละค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือเจ้า geosmin มันถูกปล่อยออกมาตอนที่แบคทีเรียกำลังสร้างสปอร์เพื่อขยายพันธุ์ หรือไม่ก็ตอนที่มันตายครับ แปลว่าเวลาเราดมว่าอ้อยหอมสดชื่นจัง จริงๆ เรากำลังดมกลิ่นสปอร์ศพของแบคทีเรียค่ะ แล้วคำถามสำคัญคือกลิ่นที่มันอยู่ในดินแบบนั้นทำไมมันลอยขึ้นมาถึงจมูกเราได้ เพราะเวลาฝนตกพื้นดินแห้งๆ มันจะเกิดสิ่งที่นักวิจัย MIT เรียกว่าแชมเปญเอฟเฟกต์ค่ะ เหมือนการรินแชมเปญเลยครับ คือเม็ดฝนตกลงพื้นปุ๊บ มันจะดักฟองอากาศเล็กๆ ไว้ใต้หยดน้ำ ฟองอากาศพวกนี้ก็จะลอยขึ้นมา แล้วปุ้งแตกบนผิวน้ำดีดเอาละอองเล็กจิ๋วหรือแอโรโซลปลิวขึ้นสู่บรรยากาศ และละอองพวกนี้แหละครับ คือสิ่งที่ขนจีโอสมินกับสปอร์แบคทีเรียขึ้นมาแตะจมูกเราโดยตรง ถึงว่าทำไมฝนพรำๆหรือฝนปานกลาง กลิ่นดินถึงหอมกว่าฝนหนักๆ เพราะฝนแรงเกินฟองไม่ทันเกิด น้ำท่วมรูพรุนดินหมดค่ะ แล้วที่ทึ่งกว่านั้นคือจมูกมนุษย์ไวต่อกลิ่นนี้มากกว่าที่คิดแบบเหนือความเป็นมนุษย์มากครับ งานวิจัยบอกว่าเราดมจีโอสมินได้ในระดับเข้มข้นแค่ 5 parts per trillion เท่านั้นนะคะ ประมาณว่าเอาจีโอสมินแค่ 1 ช้อนชา หย่อนลงในสระว่ายน้ำโอลิมปิก 200 สระ เราก็ยังดมเจอค่ะ โห เก่งกว่าฉลามดมเลือดในทะเลเป็นหมื่นเท่าอีกครับ แล้วทำไมมนุษย์เราดมเก่งขนาดนั้น นักวิชาการบอกว่านี่คือสัญชาตญาณวิวัฒนาการครับ บรรพบุรุษมนุษย์ใช้กลิ่นนี้นำทางหาแหล่งน้ำในพื้นที่แห้งแล้ง แต่มีความย้อนแย้งนะคะ กลิ่นนี้ลอยในอากาศ เราบอกว่าหอม แต่ถ้ากลิ่นนี้อยู่ในน้ำดื่มหรือปลา เราจะร้องอีทันทีครับ เพราะในอาหารหรือในน้ำดื่ม มันหมายถึงมีเชื้อราหรือกำลังจะเน่า ร่างกายเลยสั่งให้เรารังเกียจทันที ทีนี้ขอพาไปพีคสุดของเรื่องนี้ค่ะ กลิ่นฝนที่เราโรแมนติกกันเนี่ยไม่ได้สร้างมาเพื่อมนุษย์เลยนะคะ แต่มันคือกลยุทธ์โฆษณาของแบคทีเรียครับ ใช่แล้วค่ะ แบคทีเรีย Streptomyces มันเดินทางไกลเองไม่ได้ มันเลยต้องสร้างกลิ่นจีโอสมินเพื่อเรียกแท็กซี่ แล้วแท็กซี่คนนั้นคือแมลงหางดีดหรือ Springtails ครับ แมลงตัวนี้คลั่งรักกลิ่นจีโอสมินมาก พอได้กลิ่นก็พุ่งไปหาแบคทีเรียทันที แล้วก็กินมันเข้าไป แต่สปอร์ของแบคทีเรียมันอึดมากครับ ไม่ตาย แถมยังติดไปตามตัวแมลง หรือถูกขับออกมากับมูลแมลงในที่ใหม่ๆ เหมือนนั่งเครื่องบินฟรี ขยายอาณาจักรไปทั่วทั้งดินเลยค่ะ เพราะงั้นกลิ่นฝนที่เราว่าโรแมนติกเนี่ย ความจริงคือป้ายไฟโฆษณาของแบคทีเรียที่กำลังโปรโมตตัวเอง ถึงจะฟังดูแปลกแต่เป็นกลไกที่ทรงพลังมากค่ะ ทั้งระบบนิเวศใช้กลิ่นนี้ มนุษย์ใช้ดมฝน ช้างใช้นำทางหาแหล่งน้ำไกลเป็น10 กิโลแมลงใช้มันเป็นสัญญาณหาอาหาร คือกลิ่นเดียว แต่มีบทบาทมหาศาลจริง แล้วที่ตลกคือแม้เราชอบกลิ่นนี้ แต่ในอุตสาหกรรมเขาเกลียดมากครับ เพราะมันทำให้น้ำประปามีกลิ่นดิน หรือปลาในบ่อมีกลิ่นโคลน ๆ วิธีแก้ก็ง่ายค่ะทำให้เย็นจัดหรือบีบมะนาวนิดหนึ่งเพื่อตัดโมเลกุลกลิ่น แต่ห้ามต้มหรืออุ่นนะคะ เพราะต้มแล้วกลิ่นแรงกว่าเดิมอีก พอเล่ามาถึงตรงนี้ ครั้งหน้าที่ฝนตกแล้วกลิ่นหอมลอยมา ลองนึกถึงภาพแบคทีเรีย
ละอองน้ำฟองอากาศแมลงหางดีบที่กำลังวิ่งใต้ดิน ทั้งหมดร่วมมือกันสร้างกลิ่นหอมแรกของสายฝนนี้ขึ้นมา โรแมนติกจะลดลงนิดหน่อย แต่ความทึ่งในธรรมชาติจะเพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจาก Zero to Know ครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิด จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ